ก็ถูหูแล้วก็เลียถูหูแล้วก็เลียเขี่ยหูเฮ้ไอ้นักถ่ายอะไรฮะอย่ามาถ่ายนะเราไม่ชอบเลยเลียหลังเลียขาเลียหน้าเลียมองซ้ายมองขวาเลียหน้าเลียหลังเลยถ่ายอะไรมันหมดเนี่ยเลียขาเลียหน้าแล้วถูหูถูหู